สวัสดีครับทุกคนคือเราจะบอกว่าร้านของเราเนี่ยทำน้ำซุปเองนะครับมันก็จะเป็นข้อดีของการทำ slow cook นะครับที่จะทำให้เนื้อเนี่ยถูกหมักในน้ำซุปมันก็จะเพิ่มรสชาติของเนื้อให้อร่อยเข้มข้นขึ้นนอกจากนี้ร้านเราก็ทำซอสเองด้วยครับทำให้มันมีรสชาติกลมกล่อมเค็มเปรี้ยวหวานพอดีกินกับตัวทงคัตสึแล้วอร่อยมากครับถ้าใครอยากมาลองทงคัตสึ slow cook มาลองกันได้นะครับที่ร้าน Golden Fry ตรงข้ามลาซานซอย11ไว้เจอกันนะครับ